9สัญญาณเตือนที่เตือนว่าเราต้องลดน้ำหนักโดยด่วนแล้วครับมีอะไรบ้างมาฟังกันครับข้อที่1นะครับเหนื่อยง่ายหายใจลำบากแม้ว่าทำกิจกรรมเบาๆครับอย่างเช่นเราเดินขึ้นบันไดง่ายๆนะครับเราก็รู้สึกว่าจากหายใจแทบไม่ค่อยทันครับรู้สึกเหนื่อยอย่างเร็วครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งนะครับว่าร่างกายเราต้องทำงานหนักเพื่อรองรับกับน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นครับที่2นะครับปวดข้อต่อและกระดูกเมื่อไหร่ที่เราน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นข้อต่อกระดูกของเรานะครับโดยเฉพาะบริเวณขานะครับเวลาที่เรายืนขึ้นก็ต้องรับน้ำหนักที่มากเพิ่มขึ้นครับทำให้ข้อต่อต่างๆก็ต้องใช้งานหนักมากกว่าปกติทำให้เกิดการปวดได้ง่ายครับข้อที่3ครับเสื้อคับขึ้นเรื่อยๆและต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ครับเพื่อขยับไซส์นี่แสดงว่าเราต้องพิจารณาในกับเรื่องน้ำหนักตัวครับเพื่อลดน้ำหนักโดยเร่งด่วนครับข้อที่4นะครับปัญหาการนอนหลับครับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะครับทำให้เวลาที่เรานอนนะครับมีการกรนนะครับรวมถึงมีการหยุดหายใจขณะนอนหลับทำให้การนอนหลับไม่มีคุณภาพครับรวมถึงทำให้ร่างกายนะครับมีการอ่อนเพลียเนื่องจากว่าในบางช่วงที่นอนหลับนะครับมีการหยุดหายใจนั่นเองจึงทำให้ได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอนั่นเองครับข้อที่5ครับความเสี่ยงโรคเรื้อรังเพิ่มขึ้นครับได้แก่โรคความดันโรคไขมันและโรคเบาหวานนะครับถ้าหากว่าเรานะครับเป็นโรคเหล่านี้อยู่นะครับควรลดน้ำหนักครับข้อที่6นะครับโรคผิวหนังครับก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผิวหนังเกิดการอักเสบได้ง่ายครับเพราะเนื่องจากว่ามีช่องว่างของร่างกายที่น้อยนะครับจึงเกิดการอักเสบได้ง่ายนั่นเองครับจึงทำให้เกิดการอักเสบได้มากกว่าคนปกติครับข้อที่7ครับรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองวิตกกังวลและนำไปสู่การซึมเศร้าครับสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าตัวเองมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นนะครับวิธีแก้ปัญหานะครับก็เพียงแค่ลดน้ำหนักลงครับเพียงเท่านั้นนะครับก็ทำให้ความมั่นใจของเราและความวิตกกังวลลดลงแล้วครับข้อที่8นะครับประจำเดือนมาไม่ปกติครับเมื่อไหร่นะครับที่เราอ้วนมากกว่าปกตินะครับก็จะมีผลต่อระดับของฮอร์โมนครับทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติครับและถ้าหากตอนนี้นะครับเรารู้สึกว่าประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับเราก็ควรเริ่มที่จะลดน้ำหนักตั้งแต่วันนี้ได้แล้วครับข้อที่9นะครับดัชนีมวลกายครับหรือ BMI ครับหากใครนะครับที่เอาน้ำหนักนะครับแล้วหารด้วยความสูงนะครับที่เป็นเมตรนะครับยกกำลัง2นะครับหารแล้วนะครับได้มากกว่า30นั่นแปลว่าคุณกำลังอ้วนอยู่ครับรีบลดน้ำหนักโดยด่วนเลยครับ